วัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับอยู่กับผมครับช่องบอเบียดัมซิ่งครับนะปลาเราจัดส่งรถหนึ่งกันครับวันนี้ นี่ผมขึ้นเทเลอร์เองแล้วครับไปให้คนขับให้เจ้าของรถขับขึ้นเทเลอร์เองครับเพราะว่าเขาอยากลองครับก็ปลาเราเป็นคนโบกครับกับคุณครูของเราครับจัดไปก็ถูกของเก่าครับทีมงานเราไม่มีตังค์ซื้อของใหม่หรอกเบาอีกเอาเครื่องเฮ้ยเอานี่เอาก็จะลองขึ้นกันนี่ครับเสียงเงียบดีเนาะอันนี้เสียงเงียบมากเลยตีปลาเราสักสอนครับเอาตาปฏิบ่เอาขึ้นมาสตาร์ทรถไปทางงอกเลยเดี๋ยวจะหาไม้ดีดีเอกพ่อพอแล้วหอดแล้วเห็นว่าพอเขาว่างพอลงมันสิมุกลงไปดิไม่เป็นไรมันจะพอดีทำนี่พอดีแมนดูเลยลูกเบรกไปเด้อจับร้านเลยเด้ออะไรครับก็ธรรมดาครับเนาะเทเลอร์เราไม่ค่อยใหม่ครับก่อนเลยครับคันนี้ครับนิ่มสุดแล้วครับคันนี้ปั๊มอะไรนิ่งหมดเครื่องนิ่งหมดก็ขึ้นเสร็จลงเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้น12ล้อนะครับไปส่งนะครับไปส่งแต่ว่าหัวยาวก็วิ่งตามตูดไปครับวิ่งตามตูดแต่ว่ารถเทเลอร์เราจะไปส่งแล้วก็ลองเกี่ยวให้ด้วยครับนะว่ารถเก่าไม่มีอะไรแน่นอนครับส่งมาแรกเราต้องเทสระบบให้เขาด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าขายแล้วทิ้งเลยเดี๋ยวนะแม่นเดินมาแม่นปลาเราลองเองครับอันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับเรื่องงามยามดีแล้วแต่เสียงนิ่มมากครับคันนี้สเปคเล็กๆรถกระทัดรัดมากครับไฟ
ไปเฟยครบนะครับอันนี้โซ่แมงป่องครับโรลเลอร์ล่าง10 ลูกเอ้ย10 หรือ 11วะนี่ไปครับปลาเราเราไปลองครับไปแม่นเท้าใหม่ไปห้องรอหลังเด้อใหม่3 เหลี่ยมไปหุ่มเอาลงหางก่อนแต่ขยังตรงบุกถ้าบุกไว้นะไปทาบุกกันเอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยอยู่กับผมครับจ้าเจริญทรัพย์ครับผมแจ๋วเอาโอ้ตัวตกป่ะปลาเราขับขึ้นให้ครับโบกหางพุ่นหาห้องรอรถเกี่ยวเด้อรอรถเกี่ยวโอ้นี่ครับปลาเราขึ้นแล้วครับ12 ล้อเราก็ได้เริ่มใช้งานรถเกี่ยวแล้วนะครับช่วงนี้มืดหน่อยนะครับนะขออภัยในความไม่สะดวกนะครับผมเล่นกลางวะเห็นว่าน่ะพูดไปบอกไม่ต้องไปบอกชื่อปลาคุณน่ะอ่ะโอเคครับก็เสร็จมืดค่ำกันพอดีนะครับนะสำหรับขึ้นรถแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโบเบียน้ำซิ่งเลยนะครับสวัสดีครับ